1 key term ก่อนที่เราจะไปดู process นะคะก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราไปให้ถึงรอบ hiring manager ค่ะและนั่นเป็นเพราะว่า hiring manager นะคะเป็นคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจที่จะจ้างเราหรือไม่จ้างเราค่ะทีนี้3อย่างที่เราสามารถไปหางานได้นะคะก็คือ connection job posting หรือว่า private recruiter นะคะแล้วก็ company portal ไปอันแรกกันเลยก็คือตัว connection เนี่ยสร้างได้ตั้งแต่ตอนอยู่โรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเป็นเพื่อนที่ดีกับ classmate แล้วก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีกับ professor นะคะก็จะมีโอกาสที่เขาจะช่วยเราหางานในอนาคตหรือว่าการจอยอีเวนต์แล้วก็คอนเฟอเรนซ์ต่างๆก็ทำให้เราเจอคนที่อยู่ในอินดัสทรีมากขึ้นและที่สำคัญอย่างสุดท้ายก็คือการฝึกงานนะคะไม่ว่าจะเป็น internship หรือว่าการทำ co-op โดยเฉพาะช่วงที่ใกล้ๆจะจบถ้าเรามีโอกาสทำงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้งานที่เป็น full time ต่อจากการฝึกงานเลยเพราะว่าเขาก็จะเห็นความทุ่มเทแล้วก็ศักยภาพในการทำงานของเรานะคะในส่วนที่2ก็คือตัว job posting หรือว่า private recruiter นะคะในส่วนของอันเนี้ยเราสามารถลองไปหาข้อมูลที่ International Student Service หรือว่า ISS ของโรงเรียนได้ด้วยนะคะเขาก็จะมี company ที่อาจจะพาร์ทเนอร์กับโรงเรียนหรือว่าเอา job post ต่างๆมาโพสต์ที่ตัวมหาลัยหรือว่าเราจะไปหาโดยตรงจากทางเว็บไซต์เช่น ZipRecruiterหรือว่าตัว Indeed.com อะไรแบบนี้นะคะก็สามารถหาได้และที่สำคัญที่สุดและขาดไม่ได้ก็คือ LinkedIn ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดคุยในเรื่องของ LinkedIn ต่อจากนี้นะคะต่อไปในส่วนสุดท้ายก่อนก็คือตัว Company Portal Company Portal เนี่ยก็คือการที่เรารู้จัก Company อยู่แล้วและเราก็เอาชื่อ Company ไป search ในเว็บไซต์ของเขามันจะมี section ที่เรียกว่า Career Portal นะคะเราสามารถเข้าไปใน Career Portal แล้วก็ไปเสิร์ชชื่อตำแหน่งรวมทั้ง Search Location และมี list ออกมาให้เราเลือกแล้วเราก็สามารถสมัครผ่านทาง Portal อันนั้นได้เลยค่ะมาในส่วนของ LinkedIn นะคะอยากบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนได้งานจาก LinkedIn เยอะมากๆ LinkedIn มีฟีเจอร์ที่ช่วยซัพพอร์ตเราในเรื่องการหางานเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่การสร้างเรซูเม่ที่ปรึกษาในเรื่องของการหางานหรือว่ามี job posting ใน LinkedIn ด้วยคราวนี้พอเราเข้าไปใน LinkedIn profile สิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่การที่เราตั้ง open to work เป็นสีเขียวอยู่ในรูปโปรไฟล์นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดใน LinkedIn ก็คือ section ที่เรียกว่า heading แล้วก็ section ของ about ค่ะคำว่า heading เนี่ยมันสำคัญยังไงก็คือ heading เนี่ยมันจะเป็นส่วนที่คนจะเห็นครั้งแรกเลยพอเปิดเข้าไปบุ๊กก็จะเห็น heading ก่อนคราวนี้ heading เนี่ยควรจะมีความชัดเจนเช่นเรากำลังหางานอยู่กำลังหางานอะไรแล้วก็จบหรือยังคือบางครั้งเนี่ยเราเปิด open to work แต่ว่าเรายังไม่จบอีกเป็นปีเลยคนที่เขาเหมือนสนใจเราในตอนที่เราเปิด open to work เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สามารถรอได้เป็นปีซึ่งการที่เราระบุชัดเจนว่าเรากำลังหางาน seeking for opportunity นะ opportunity เนี่ยคืออะไรแล้วเราเป็น tentative graduation คือเมื่อไหร่อันนี้จะเป็นความชัดเจนที่ช่วยให้ recruiter หรือว่า hiring manager เนี่ยเขาเห็นแล้วก็ตัดสินใจได้เลยว่าเขาจะติดต่อเรามาไหมนะคะในส่วนที่2ก็คือส่วนของ about section about section มีความสำคัญมากๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะใช้เวลาเพียงแค่เหมือน30วินาทีในการ go through profile ของเราได้สามารถลงไปในส่วนของ experience ในทุกๆ section ที่เรากดไว้ได้คราวนี้ about เนี่ยควรจะมี keyword ต่างๆที่มีความสำคัญเช่นเรามีความสนใจในด้านไหนแล้วก็มีประสบการณ์นั้นมากกว่ากี่ปีแล้วยกตัวอย่างเช่นเราทำงานในเรื่องของ biologicsเราก็จะเขียนว่าเรามี strong interest ในเรื่องของ biologics นะแล้วก็เคยทำงานทางด้าน research แล้ว product development ของ biologics มามากกว่า5ปีแล้วในประโยคสรุปอันนี้ก็จะทำให้เหมือน recruiter ที่เขาเข้าใจในประสบการณ์แล้วก็ตัวตนของเราได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ดึงความสนใจของเขาเพื่อที่จะให้เขาไปดูใน section อื่นๆที่มีความละเอียดมากขึ้นในโปรไฟล์ของเราด้วยค่ะทีนี้พอเราเซตรายละเอียดในโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถไปเปิด Open to Work ที่อยู่ในหน้าโปรไฟล์ของเราได้ก็จะทำให้คนอื่นสามารถมองเห็นว่าเราOpen to Work อยู่นะซึ่งเวลาเปิดตัว Open to Work เนี่ย
มันจะสามารถเซตได้ว่าเราต้องการ job position ชื่ออะไรก็คือจะจำเป็นที่ต้องใส่ลงไปด้วยเพื่อให้ recruiter เขาสามารถ search แล้วก็หาโปรไฟล์ของเราเจอนะคะในส่วนถัดไปที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการ follow company page ถ้าเราสนใจที่จะเข้าหรือว่าสมัครบริษัทไหนเนี่ยก็ควรจะไป follow page ของเขาไว้ด้วยเพราะว่าเราเคยเจอ hiring manager ที่เขาถามว่าเรารู้จักบริษัทเขามากน้อยแค่ไหนแล้วก็ได้ follow ใน LinkedIn หรือเปล่าเราก็มองว่ามันเป็นความสำคัญว่าเราเข้าไปศึกษา company เขามากน้อยแค่ไหนแล้วมันก็เป็นหนึ่งในการโชว์ว่าเรามีความสนใจจริงๆนะที่จะทำงานในตำแหน่งนี้ในส่วนถัดไปก็คือการเปิด LinkedIn Premium ในการเปิด LinkedIn Premium เนี่ยจะเปิดโอกาสให้เราสามารถดูได้ว่าใครเข้ามาดูโปรไฟล์ของเราแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าคนเหล่านั้นเขาโพสต์อะไรในหน้าเพจของเขาเราได้งานครั้งแรกจากการที่มี hiring manager คนหนึ่งเขาประกาศว่า I am hiring นะและนี่คือposition ที่เขาเปิดอยู่แล้วสิ่งที่เราทำได้ด้วยก็คือการส่ง message ที่เป็น direct message ไปหาเขาเวลาส่ง direct message ไปหาเขาเราก็ควรจะแนะนำตัวก่อนว่าไม่ได้ยาวเกินไปเหมือนการเขียนอีเมลนะเพราะว่าใน message ใน LinkedIn มันค่อนข้างเล็กเนาะเหมือน Facebook message คราวนี้คือเราก็เขียนแนะนำตัวไปก่อนแล้วก็เหมือนเดิมอาจจะใช้ข้อมูลใน about section เนี้ยมาสรุปให้ hiring manager เขาเห็นและเราก็บอกเขาว่าเราแนบ resume มาด้วยนะ for your consideration อะไรประมาณนั้นซึ่งมันก็จะทำให้เขาเหมือนเห็นความตั้งใจของเราแล้วก็เขาอาจจะเปิดดูตัว resume ของเราแล้วก็ติดต่อเรามาก็ได้เช่นกันในส่วนสุดท้ายของ LinkedIn นะคะก็คือตัวของ job tab ในแท็บแต่ละอันเนี่ยมันจะมีคำว่า job อยู่ซึ่งตรงเนี้ยเราว่าทุกคนรู้อยู่แล้วมันก็คือ job posting ใน job posting เนี่ยเราสามารถที่จะ save ไว้ได้นะคะว่าอันเนี้ยคือ position ที่เราจะ apply นะหรือว่าอันนี้คือ position ที่ขอคิดก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า save ไว้ได้คราวนี้เราสามารถตั้ง notification ได้ด้วยคือ LinkedIn เนี่ยเขาก็จะทำการประเมินว่า job search ที่เราพิมพ์เนี่ย keyword ต่างๆเนี่ยมันไปคล้ายกับ position ที่เพิ่งจะโพสใน LinkedIn หรือเปล่าซึ่งอันนั้นมันก็จะส่ง notification มาที่อีเมลแล้วก็ทำให้เราสามารถเห็น job ที่มีความคล้ายคลึงกับ job ที่เราสมัครไปได้ด้วยค่ะพอเราได้ตำแหน่งที่สนใจและมันก็จะมีวิธีการสมัคร2แบบอย่างแรกก็คือตัว Easy Apply Easy Apply นี้ก็คือการแนบ resume ผ่านทาง LinkedIn แล้วมันก็จะ submit ไปที่ recruiter หรือว่า hiring manager เลยอันนี้มันก็จะง่ายมากแต่ข้อเสียก็คือคนสมัครเยอะมากเช่นกันแบบที่2ก็คือเราคลิกที่คำว่า apply พอเราคลิกคำว่า apply ปุ๊บมันก็จะลิงก์ไปที่ company portal แล้วเราก็ follow process ที่อยู่ในcompany website ได้เลยคราวนี้ไม่ว่าจะ apply แบบไหนก็ตามมีข้อแนะนำที่สำคัญที่สุด1อย่างก็คือเราต้องเข้าใจในเรื่องของ job description ก่อนคำว่าเข้าใจเนี่ยหมายความว่าพอเราอ่าน job description แล้วเนี่ยเราสามารถประเมินตัวเองได้ว่าเรามีความใกล้เคียงกับ job description นั้นมากน้อยแค่ไหนแต่ความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ก็คือพอเราจบใหม่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยใน job description นั้นหรือว่าเรามีความเข้าใจว่าเราต้องมีประสบการณ์ที่ตรงกับ job description นั้น100% คือเราอยากบอกว่าถ้าสามารถทำได้แค่ประมาณ 30-40% ของ job description ก็คือให้สมัครไปโดยเฉพาะเป็นงานแรกในอินดัสทรีซึ่งมันได้ยากมากๆอยู่แหละเพื่อนในบริษัทที่จ้างคนอยู่คนละสายเลยไม่มีประสบการณ์เรียกได้ว่าสุดเลยแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะรับคนนั้นมาเป็นลูกน้องเพราะว่ามี personality ที่ดีหรือว่าเราเคยสัมภาษณ์กับ hiring manager ที่เขามองว่าเด็กจบใหม่เนี้ยขอแค่ว่า coachable เท่านั้นก็พอแล้วสำหรับการที่จะได้ตำแหน่งนี้อย่างที่2ก็คือเขาจะถามเราในเรื่องของประสบการณ์ทำงานใน job description มันจะเขียนไปเลยว่า 3-5 ปีนะ 5-7 ปีนะอะไรแบบนี้คืออยากบอกว่าไอปีที่เขาเขียนไว้มันเป็นการประเมินคร่าวๆว่าถ้าเราทำงานมา 3-5 ปีเนี้ยเราก็คิดว่าคุณจะมีความเข้าใจในเนื้องานนี้นะแต่ถ้าในเรซูเม่ของเรามันประสบการณ์ไม่ถึง 3-5 ปีแต่
ว่าเรามีความเข้าใจหรือว่าทำ research โดยตรงกับสายนี้มาเราก็มองว่าสมัครได้แต่เราจะต้อง modify resume ของเราให้มันมีคีย์เวิร์ดเยอะที่สุดแล้วก็อธิบายให้ชัดเจนที่สุดว่าเราคิดว่าเราทำได้แม้ว่าเราจะมีประสบการณ์ไม่ถึง3 ปีก็ตามคือเราคิดว่าความเข้าใจแบบนี้อาจจะเป็น culture ของคนเอเชียด้วยว่าเราอาจจะทำไม่ได้ตามที่เขาคาดหวังแต่ความจริงแล้วjob description มีไว้เพื่อเหมือนเป็น extreme case คือถ้ายูมีเนี่ยเราอยากได้คนแบบนี้นะแต่ไม่ได้แปลว่าถ้ายูไม่มีบางส่วนใน job description เราจะไม่จ้างยูข้อแนะนำสุดท้ายสำหรับเอพิโซดนี้นะคะก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองทำเป็น record หรือว่าเป็นโน้ตเอาไว้นะคะว่าสมัครงานที่ไหนไปบ้างลิงก์ไหน job description อะไรแล้วก็ location ไหนและเราส่ง resume ฉบับไหนไปเพราะว่าบางครั้งHR โทรมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเราจำไม่ได้ว่าเราสมัคร position ไหนไปนะคะอันนี้ก็คิดว่าน่าจะช่วยเพื่อนๆได้เยอะเลยแล้วในอีพิโซดหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการ modify resume ให้เข้ากับ job description ค่ะแล้วก็วิธีการสัมภาษณ์รวมไปถึง hiring process ที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ HR ติดต่อมาด้วยค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Aunty Wow นะคะแล้วถ้ามีคำถามอะไรที่อยากจะให้เราช่วยอธิบายนะคะจากประสบการณ์เนี่ยสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วยังไงเจอกันที่เอพิโซดหน้าค่ะบ๊ายบาย